สวัสดีค่ะคิดแฟมิลี่มาพบกับคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิมนะคะน้องลำพูสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านสิคะสวัสดีค่ะก็จะแม่ก็จะเป็นนะคะค่ะเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านนะคะ นอกจากพัฒนาการเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็พัฒนาการทางด้านอารมณ์ที่ดีแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่อยากที่จะรู้ว่าลูกของเรานั้นมีความสามารถพิเศษโดดเด่นเป็นอัจฉริยะทางด้านใดนะคะ เพื่อที่เรานั้นจะได้สนับสนุนส่งเสริมแล้วก็ปูทางให้กับลูกรักของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ลูกของเรานั้นไปไกลที่สุดนะคะค่ะแล้ววันนี้คิดแฟมิลี่ก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเช็คอัจฉริยะของลูกเรานะคะมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะไหนละมูลองร้องเพลงสิคะร้องเพลงสิไหนร้องเพลงว่าอะไรนะคะไม่ใช่ตัวละลายใส่น้ำละลายใส่น้ำละลายคุณพ่อคุณแม่คะอยากรู้ไหมคะว่าลูกของเรานั้นจะมีอัจฉริยะทางด้านไหนจะเป็นศิลปะดนตรีกีฬาวิชาการภาษาอาหารคอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์ตรรกะคณิตศาสตร์ความคิดสร้างสรรค์งานฝีมือหรืองานช่าง9สัญญาณบอกความฉลาดของลูกรัก 1. ลูกมีความจำดีน้องลำพูคะน้องลำพูชื่อจริงชื่ออะไรคะเด็กหญิงณัฐนิชาไหนพูดสิณัฐนิชา KF Good นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มโอกาสตอบแทนในเงินลงทุนให้มากกว่าเงินเฟ้อเร็วๆเด็กหญิงณัฐนิชาพูดก่อนเดี๋ยวแม่เอาให้ชื่อจริงชื่ออะไรคะชื่อนาทิชาคุณพ่อคุณแม่คะลองทดสอบลูกของเราโดยกิจกรรมเกี่ยวกับความจำง่ายๆได้นะคะเช่นลูกของเรานั้นสามารถจดจำใบหน้าคนอื่นได้ดีไหมลูกของเราสามารถจดจำเหตุการณ์ต่างๆสามารถที่จะจดจำสถานที่ต่างๆหรือสามารถที่จะจำว่าของเล่นของเขาวางอยู่ตรงไหนซ่อนไว้อยู่ตรงไหนได้ดีหรือไม่ถ้าลูกของเรามีความจำดีเขาจะสามารถเรียนรู้ได้อย่างมากมายความจำนี้เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาสติปัญญาความสามารถในการเข้าใจและการคิดนะคะหากว่าลูกของเรามีมากก็จะเพิ่มพูนความสามารถในการคิดมากขึ้นซับซ้อนมากขึ้นคุณพ่อคุณแม่คะเรายังสามารถฝึกความจำของลูกให้ลูกของเรานั้นมีพัฒนาการด้านความจำได้ดีขึ้นด้วยนะคะ 2. ลูกมีความสามารถด้านภาษาแต่ว่าก่อนเดียวพูดไม่ให้รู้คุณพ่อคุณแม่คะหากลูกของเราเป็นเด็กที่ดูแล้วพูดเก่งพูดได้ไวกว่าเด็กคนอื่นรวมทั้งสามารถที่จะใช้คำสื่อสารกับเราได้เกินเด็กแสดงว่าลูกของเรานั้นมีความฉลาดในด้านการสื่อสารนะคะและความฉลาดในด้านภาษาเป็นต่อในการเรียนรู้ด้านอื่นๆด้วยนะคะอย่าเพิ่งเบื่อว่าลูกของเรานั้นถามบ่อยพูดเก่งชวนคุยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่านี่เป็นการฝึกพัฒนาการภาษาของลูกเรานะคะสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรทำก็คือให้เขานั้นสนุกกับการอ่านหนังสือไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมทางภาษาปริศนาคำทายสอนและอธิบายความหมายสิ่งต่างๆให้เขารู้จักมากขึ้นสอนคำศัพท์ภาษาต่างๆมากขึ้นเล่นเกมสะกดคำต่างๆมากขึ้นนะคะเพื่อเสริมให้เขานั้นมีความสามารถทางด้านภาษามากขึ้นนั่นเองค่ะ 3. ลูกจ้องมองสิ่งต่างๆอย่างครุ่นคิดคุณพ่อคุณแม่คะถ้าลูกของเรานั้นชอบจ้องมองสิ่งต่างๆนานๆแล้วก็ดูว่าเขานั้นมีท่าทางที่ครุ่นคิดอยู่นะคะนั่นเป็นสัญญาณที่ดีว่าลูกของเรามีความสามารถด้านระบบความคิดค่ะเวลาที่ลูกของเรานั้นจ้องมองอะไรบางอย่างนานๆลูกของเราอาจกำลังที่จะเรียนรู้สิ่งนั้นอยู่นะคะซึ่งธรรมชาติของเด็กเขาจะซึมซับรายละเอียดต่างๆทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวได้ดีมากจนผู้ใหญ่อย่างเราอดประหลาดใจไม่ได้เชียวค่ะ 4. ลูกมีความสามารถเรื่องการเชื่อมโยงใช่เปล่าใช่เปล่าใช่ไหม
คุณพ่อคุณแม่คะการสรุปและเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆกับเหตุและผลหรือสิ่งที่เกิดขึ้นได้เป็นขั้นเป็นตอนนั้นเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผู้ใหญ่แต่ไม่ใช่กับเด็กทั่วไปนะคะอย่างเช่นเห็นคนถือจานข้าวมาเราจะรู้ว่าคนนั้นอาจจะกำลังหิวหรือกำลังจะกินข้าวซึ่งถ้าลูกของเราสามารถที่จะเข้าใจและเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆถือว่าเป็นความฉลาดอย่างหนึ่งนะคะแสดงว่าลูกของเรานั้นมีความเก่งและโดดเด่นทางด้านตรรกะคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ให้คุณพ่อคุณแม่หากิจกรรมเกี่ยวกับด้านนี้เสริมให้กับลูกนะคะเพื่อฝึกการแก้ปัญหาการวิเคราะห์ให้กับเขาค่ะ สีอันนี้สีอะไรสีน้ำเงินเอาหมีไว้สีน้ำเงิน 5. ลูกชอบอ่านหนังสือคุณพ่อคุณแม่คะถ้าลูกของเรานั้นชอบหยิบชอบจับหนังสือชอบเรียนรู้เรื่องราวต่างๆผ่านตัวอักษรก็แสดงให้เห็นว่าลูกของเรานั้นมีพรสวรรค์นะคะเพราะเป็นเด็กที่ชอบเรียนรู้และแสดงออกถึงความชอบด้านการอ่านให้เรานั้นส่งเสริมลูกให้สนุกกับการอ่านหนังสือเพราะการอ่านหนังสือเป็นรากฐานสำคัญที่สุดในการเรียนรู้และพัฒนาทุกๆด้านเลยค่ะการอ่านหนังสือให้ลูกฟังนั้นเป็นการกระตุ้นและพัฒนาสมองของลูกเพราะว่าเซลล์สมองได้รับการกระตุ้นและฝึกใช้ประสาทสัมผัสต่างๆโดยเฉพาะทางหูและทางตาทำให้พัฒนาและแตกแขนงออกไปเส้นใยสมองจะยิ่งเพิ่มขึ้นเชื่อมโยงสัมพันธ์กันเป็นสายใยมากขึ้นผลก็คือทำให้ลูกของเรานั้นยิ่งฉลาดมากขึ้นค่ะเขาบอกว่าเก็บทุกวันสะอาดตาว้าวนี่น้องทำอะไรคะน้องหญิงทำอะไร 6. ลูกชอบอยู่กับคนที่มีอายุมากกว่าคุณพ่อคุณแม่คะถ้าลูกของเรานั้นชอบอยู่กับคนที่มีอายุมากกว่าหรือเล่นกับเด็กที่โตกว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะเพราะจะทำให้ลูกของเรานั้นได้เรียนรู้และหล่อหลอมกับเรื่องที่ไกลตัวมากกว่าเด็กคนอื่นลูกของเราจะมีพัฒนาการเรียนรู้ได้ดีกว่าเด็กคนอื่นในวัยเดียวกันด้วยค่ะ 7. ลูกมีกิจกรรมที่ชอบตั้งแต่เล็กๆคุณพ่อคุณแม่คะถ้าลูกของเราแสดงออกให้เห็นชัดเจนเลยว่าเขานั้นชอบหรือว่าสนใจกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษตั้งแต่เล็กๆจะสามารถบอกได้ถึงพรสวรรค์ที่ลูกมีติดตัวมาได้ชัดเจนเลยนะคะเช่นลูกเรานั้นชอบวาดรูปชอบดนตรีหรือว่าชอบกีฬานะคะออกมาเร็วออกมาเร็ว 8. ลูกมีบุคลิกชัดเจนคุณพ่อคุณแม่คะการที่ลูกของเราได้พัฒนาทักษะการเข้าสังคมมีบุคลิกที่ชัดเจนดูแล้วมีความเข้มแข็งออกไปในแนวแข็งแกร่งหรือห้าวๆนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมให้ลูกของเรานั้นเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกมีความเชื่อมั่นและมีพลังโดดเด่นดูมีความพิเศษแตกต่างกว่าเด็กคนอื่นๆค่ะ 9. ลูกมีพลังงานเยอะคุณพ่อคุณแม่คะการที่ลูกของเรานั้นชอบวิ่งไปวิ่งมากระโดดโลดเต้นมีแรงทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาดูแล้วมีพลังงานเหลือเฟือจนคุณพ่อคุณแม่รู้สึกเพลียร่างมากนะคะนั่นก็เป็นอีกพฤติกรรมที่แสดงออกว่าลูกของเรานั้นพิเศษกว่าเด็กคนอื่นๆค่ะซึ่งสัญญาณนี้เป็นที่มาของคำว่าเด็กซนคือเด็กฉลาดนั่นเองนะคะคุณพ่อคุณแม่คะมีข้อมูลที่บอกว่าเด็กทุกคนนั้นมีความสามารถเฉพาะตัวแต่ว่าเราจะสามารถค้นเจอว่าลูกของเรานั้นมีความเก่งด้านไหนฉลาดเรื่องอะไรและใช้เวลาเร็วขนาดไหนเป็นเรื่องที่พ่อแม่ยุคนี้ให้ความสำคัญนะคะถ้าลูกของเรายังไม่มีสัญญาณแสดงให้เห็นชัดเจนถึงความเก่งหรือพรสวรรค์เราอาจจะเลี้ยงลูกแบบตั้งรับให้ลูกของเรานั้นสนุกกับสิ่งที่เขาทำให้ลูกของเราได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะพร้อมกับสังเกตสัญญาณของลูกไปด้วยค่ะขอขวด
คุณพ่อคุณแม่คะ นอกจากการเลี้ยงลูกให้เก่งหรือฉลาด หัวใจสำคัญก็คือ การฝึกพัฒนาการที่เหมาะสมไปพร้อมๆกับความสุข ไม่เร่งเร้า ก้าวกระโดด หรือฝืนใจในสิ่งที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ เพราะว่าเด็กแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณพ่อคุณแม่คะเรื่องราวที่ Kids Family นำมาฝากในวันนี้ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ลองดูว่าลูกของเรานั้นตรงกับเรื่องใดนะคะ แล้วก็สนับสนุนน้องๆเขาไปให้ถึงที่สุดนะคะ มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะคะ เป็นหนังสือเด็กเรื่องกว่าจะถึงอนุบาลก็สายเสร็จแล้วที่คุณหมอเด็กแล้วก็นักจิตวิทยาเด็กนะคะ แนะนำนะคะเขาเขียนไว้ว่าถ้าเด็กมีความสามารถพิเศษด้านใดด้านหนึ่งเขาจะมีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจในตนเองและก็จะประสบความสำเร็จนะคะคุณพ่อคุณแม่ลองหาทาเลนต์ของลูกเราดูนะคะว่าลูกของเรานั้นมีความสามารถโดดเด่นทางด้านไหนแล้วเชื่อว่าลูกของเรานั้นจะไปไกลที่สุดค่ะและสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนนะคะที่มีเรื่องราวดีๆอยากจะแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่น Kids Family ยินดีเป็นสื่อกลางให้นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดเรื่องราวดีๆด้วยนะคะ Kids Family ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสิคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องน้องลำพูชื่อจริงชื่ออะไรคะ ชิสันชา เป็นโรงเรียนอะไรคะ โรงเรียน อะไรคะ อามาเตะยากุด อามาตยากุล อามาเตะยากุด บ๊ายบาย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 